บ้านคลิปนี้ต่อจากเมืองซาดาเรามุ่งลงใต้สู่เมืองสปลิตอีกหนึ่งเมืองยอดฮิตของโครเอเชียเราแวะเมืองซิเบนิกที่ไม่ได้แพลนมาก่อนแต่กลับพบว่าน่ารักมากๆตอนนี้พวกเราคุยกันไว้ว่าจอดรถถ้าโดนค่าปรับจ่ายค่าปรับเลยค่ะเพราะมันสวยมากตรงนี้ยังไม่อยากเดินกลับไปรถอ่ะHe called here and he told her that, oh, I got full friend and she had a really funny last name Milk. ต่อด้วย National Park ที่น้ำตกสวยราวกับภาพวาดและข้างหลังเพชรนะคะก็คือเมอรี่ค่ะในเรื่อง Game of Thrones นั่นเองนะทุกคนตามรอยแม่มังกรที่เมืองคลิสและข้ามไปเดย์ทริปกันที่เกาะฮาวาเกาะแห่งการปาร์ตี้ไม่มีใครฟังพี่โต้พูดเลยอ่ะไม่มีใครฟังยังพูดเลยหิวนะสวรรค์ของพี่มิวเขาล่ะใช่ไปไหนกันจ๊ะเช้านี้เราก็เดินทางออกจากซาดาแล้วนะคะกำลังจะไปสปลิตระหว่างทางเรามาพบกับเด็กปั๊มมือฉมังเดี๋ยวเด็กปั๊มมือฉมังจะเช็ดกระจกค่ะเพื่อที่เราถ่ายโกโปรข้างหน้ามันจะได้ไม่มีแบบเป็นคราบติดนะคะมีเทคนิคไหมคะไม่มีค่ะขัดแรงนะคะถูเข้าไปขัดถูเข้าไปMy friends and I will talk like every other day shaking the park where all the boys are riding skateboards They look so hot They look so cool Everyone is around and that's when I saw that someone new that from around มาแวะระหว่างทางค่ะกับเมืองชื่อว่าซิเบนิกถ้าอ่านถูกนะคะก็อยู่ระหว่างซาดากับสปริตเป็นเมืองเล็กๆเดี๋ยวแวะกินกาแฟที่นี่กันก่อนค่ะแล้วก็จะแวะ National Park เลยที่ชื่อว่าคุคะซึ่งก็ต้องอ่านอะไร KRKA นะคะก่อนที่จะไปหาแม่มังกรที่ Kiss Fortress ค่ะเมืองนี้ก็เป็นเมืองเล็กๆนะคะก็เป็นเมืองติดทะเลอีกหนึ่งเมืองเหมือนกันทริปนี้โครเอเชียนะทุกเมืองเนี่ยน่าจะติดทะเลหมดเลยเขาตัวด้วยประเทศเขาเนี่ยด้านหนึ่งก็ติดทะเลเนาะแล้วก็คล้ายๆออสเตรเลียทุกคนเวลาประเทศที่ติดทะเลตรงที่ติดอ่ะมันก็จะเหมือนมีความเจริญมากกว่ามีนู่นมีนี่มีความไลฟ์ลีมากกว่าในเขานะคะที่เที่ยวมันก็เลยจะเยอะกว่าค่ะพอมันเป็นเมืองเล็กนะคะเมืองลักษณะเมืองต่างๆมันดูเปลี่ยนไปเลยทำไมเพนรู้สึกถึงมันมีความแบบมิดเดิลอีสต์มีความอาหรับิกเข้ามาปนมันต่างกับซาดาที่เราไปแต่ตรงนี้เดินออกมาตอนนี้เราน่าจะกำลังถึงแบบตรงเมนสแควร์และเซ็นทรัลของเมืองนะคะก็จะมีนักท่องเที่ยวมากขึ้นพี่ถ่ายแบบแล้วก็จะมีความไม่ได้พลุกพล่านหรือบีซี่เท่าซาดาแต่ร้านข้างหลังนี่คนก็เยอะอยู่เหมือนกันเราเดินเข้ามาในย่านโอทาวแล้วนะคะหรือว่าย่านเมืองเก่าน่ารักมากทุกคนน่ารักข้างหน้าน่ารักมากเลยอ่ะมีรูปติดด้วยอ่ะเนาะเนี่ยข้างหน้าคือคิวมาก my god นี่มันผลงานเด็กๆหรือเปล่าอ่ะมาเนาะเหมือนผลงานเด็กๆวาดรูปแล้วเขาก็มาแปะโหน่ารักโคตรสุดWe all grow old So don't tell me How to act or how I should be All we wanted is to be free We don't wanna be like you You see We just like a little play ว่ายังชั่วนี่ที่พี่มิวนั่งอยู่นะคะก็เป็นเหมือนผังเมืองของเขาน่ารักเนอะน่ารักมากเลยเย็นมากเลยค่ะพอตรงที่เป็นช่องลมคืออากาศดีมากมันไม่โดนแดดตรงๆนี่เรามาน่ารักมากทุกคนคือก็จะมาถึงตรงที่เป็นทะเลแล้วนะคะตอนนี้พวกเราคุยกันไว้ว่าจอดรถถ้าโดนค่าปรับก็จ่ายค่าปรับเลยค่ะเพราะมันสวยมากตรงนี้ยังไม่อยากเดินกลับไปรถสวยที่สุดเลย
ค่ะพี่มิวไกด์พูดไม่รู้เรื่องละไกด์โชว์แมพ ไม่กำลังจะจาม อาจารย์ก่อนค่ะ ตอนนี้เราอยู่เมือง เมืองที่ชื่อว่า ซิเบนิก ซิเบนิกนะคะ เมืองซิเบนิกเป็นเมืองที่แบบว่าจริงๆแล้วพวกเราเมมไว้แต่ว่าเราไม่ได้ ไม่รู้ว่ามีอะไร จะแวะหรือเปล่า ใช่ เราก็ accidentally แวะเราคนเพราะว่ามันน่ารักมาก ใช่เลย ก็คือเราอ่ะจอดรถอยู่ที่โซน 2 ซึ่งเดินมาประมาณแบบว่า800 เมตรแล้วก็เข้ามาในโซน 1 ที่เป็นโอทาวแล้วก็มาที่ เราอยู่ตรงเนี้ยแล้วเราอยู่ตรงนี้ที่เป็นโอ โอ ทา ทาว วใช่ ซึ่งแต่ละพื้นที่ของมันอ่ะก็มีที่เที่ยวมากมาย ซึ่งเมื่อกี้เพนพาไปเซนต์เจมส์ ใช่ ที่แบบอยู่ในเกมออฟโทนแล้วตรงเนี้ยเป็นสะพานที่เพิ่งสร้างเสร็จในปี 2500 มีความยาว 361 เมตร เดี๋ยวเราอาจจะแบบขั ขั บบ รถ ไป ไป อ๋อ ใช่ มีจุดชมวิว มีจุดชมวิว จุดชม ด้วย วิว ใช่ แล้วก็ผลไม้ที่นี่ที่แบบดังๆอ่ะก็จะเป็นพวกองุ่นเนาะองุ่นม่วงองุ่นแดง แล้วก็ลูกฟิกเมื่อวานที่เรากินกันโอลิฟทรี โอลิฟที่นี่คือเยอะมากๆเลยเนาะ ใช่ใช่แล้วก็หอยที่แบบว่ามาโซอ่ะคือต้องกินเลยที่นี่ โอเค เขาบอกว่ามันดังมากๆหอย ถ้าสมมติเป็นเมืองไทยต้องเรียกว่าอะไรอะหอยดำอ๋อ หอยแมลงภู่ป่ะ หอยแมลงภู่ หอยแมลงภู่ ไม่ใช่หอยดำจ้าโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะไปตรงแขนพี่เขือกค่ะเขือกค่ะ เคอร์ขะใช่ เป็น เคอร์ขะ National จะเป็น Park national park เป็นน้ำตกนะคะ จริงๆ region นี้ก็แบบเป็นแหล่งวัตถุดิบชั้นนำของโลกเลยเนาะ จริง ที่ขับ มีแกะ มาเที่ยวทั้งหมดอ่ะมีทุกอย่างอ่ะ แนะนำว่าเวลามาเที่ยวแบบนี้อย่าวางแผนแน่นมากเนาะ อืม มันก็จะได้สบาย แค่แบบ ๆไหลไปเรื่อย เมื่อไหร่ก็ตื่นแล้วก็แบบลองดูว่าแบบใกล้ๆมันมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย ๆ ถูกต้อง no plan is the best plan ใช่จ้ะ แค่ดาวไว้ก็พอ นอกจากพริตวิเซ่ที่เป็น National Park ที่ดังที่สุดที่นี่แล้ว ก็ยังมีอีก National Park ที่ควรมานะคะ ชื่อว่าคือขอ Google อ่านให้ฟังนะคะ ดีกว่า Krka National Park ก็ที่นี่มีน้ำตกที่สวยนะคะ อยู่ใกล้ๆสปลิตเลยก็เราก็มาต่อจากซิบานิกได้ เราได้ลดราคาอีกแล้ว อีกแล้วเหรอ หลัง3 โมง หลัง3 จาก 40 ยูโรเราได้เป็น 30 ยูโร ประเทศเนี้ยต้องเที่ยวพักตอนเย็น ราคาก็ตามนี้นะคะ30 ค่ะ คุ้มมาก ได้มาแล้วคือขอ National Park ไปกัน ตอนนี้เราอยู่ที่นี่แล้วบัสจะเทคเราไปที่นี่ โอเค แต่ทั้งหมดนี้เราสามารถขับรถได้ ขับรถ ใช่ คือ รถเราเนี่ยตามจุดต่างๆ ทั้งหมดนี้ อ้าวอ๋อคือรอบนอก ใช่ แต่อันเนี้ยคือเราไปแค่ตรงจุด ที่เป็นน้ำตกใช่ไหม ใช่ โอเคแล้วเดี๋ยวเราค่อยขับ อ๋อโอเคอ่ะจัดไปจ้ะ Every 10 minutes? Yes, every 20 minutes. Okay, thank you. ค่ะไกด์ว่าไงคะไกด์ ต้องแปลด้วยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ก็คือพอรถมาส่งตรงนี้เราก็เดินรอบ waterfall ประมาณ 2 กิโล โอเคค่ะ ซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้มันมีเรือด้วยแต่ตอนนี้เรือไม่มีแล้วว่าเราใช้ส่วนลดราคาใช่เรามาหลัง3 โมง โอเค ไม่ โอ ทัน เค แล้ว ไม่มีปัญหา แล้วก็ถ้าเราเอารถมาเองเราสามารถที่จะขับรถดูน้ำตกอื่นๆในพาร์คนี้ได้หลังจากที่เราดูตรงนี้ จบอันนี้ เสร็จแล้ว แต่อันนี้ก็คือไฮไลท์เลยเนาะอ่าน้ำที่นี่คือแบบ ตรงเนี้ยเห็นป โอ้ ลา โห อยู่ไกลขนาดนี้แต่เห็นปลาไม่ลึกเลยค่ะหนู ทุกคนดูว่า เห็นไหม คือเห็นปลาเลยน้ำมันใสจนเห็นปลาแบบโคตรดีอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูน้ำตกอันนี้กันนะคะ Skradinski Book Waterfall Skradinski Buk อันนี้นะคะดูสวยมาก ห้ามว่ายน้ำนะคะ ที่นี่มีกิฟต์ช็อปมีวอเตอร์มิลมีกังหันน้ำด้วยไป walk this way ค่ะ walk this way น้ำที่อยู่ที่ข้างๆเนี่ยน้ำนิ่งๆเฉยๆอะให้ดูมันยังใสมาก นี่คือน้ำนะ นี่คือน้ำไม่ใช่พื้นดิน น้ำมันใสมากอะ
ใส่กิ๊กใส่แบบโอ้ Yeah, of course. ปลาเหมือนแบบหลับหรือเปล่าเหมือนวัวนิ่งอะบอกว่าอะไรคะ การเขียนหรือการอะไรอย่างเงี้ยหรือการดึงอะต้นไม้อะมันก็เหมือนเป็นแบบผิวอะ เหมือนเราโดนดึงผิวเราออกลอกผิวเราออกเนาะ แล้วถ้าสมมติว่าอยากจะเขียนอะไรก็ตามเขียนในกระดาษแผ่นนี้อย่าไปเขียนที่ต้นไม้ น่ารักอ่ะ จริงเฮ้ยอันนี้เป็นไอเดียที่ดี น่ารักอ่ะ คุณจรเนี่ยมาวาดหัวใจเนี่ย แต่ คุณ ก็ จ ยังมี ร คนมาเขียนอยู่นะ ใช่ คุณจร Stay, tickling your bored out soul, and we'll play pretend if it'll get you warm. ตรงนี้ก็เป็นน้ำตกนะเขาจะเทน้ำลงไปอะเทน้ำลงไปทำไมอะบ้าปะเนี่ยแกล้งปลาหลับอยู่ I know we could be a splash of paint in a world that's otherwise so gray. Take me by my arms and ตอนนี้เดินมาตรงที่เห็นน้ำตกมุมสูงแล้วนะคะ สวยมากเดี๋ยวจะพาเดินลงไปดู ทั้งหมดเป็นเทรล2 กิโลนะคะ ง่ายมาก เดินได้ทุกเพศทุกวัยโอ้ลมเย็นมากเลยอ่ะ สวยมาก we could be a splash of paint. Could be a splash. ต้นนี้นะคะเป็นต้น White Mulberry เขาบอกว่ามีอายุมากกว่า 400 ปีเลย มีคนเอาเหมือนไหมพรมมาถักหุ้มน้อง ไม่ใช่น้องนะคะ ต้องเป็นยิ่งกว่าทวดไว้อ่ะ สวยมาก น่ารักสุดๆเลย ตรงนี้เป็นบริเวณเหมือนปิกนิกแอเรียนะคะ ขายอาหารเหมือนเมืองไทยเลยอะอารมณ์แบบก่อนขึ้นตรงเขาใหญ่ตรงที่ทำการอุทยานที่จะมีของขาย เหมือนกันเลยจ้าดริงก์เครปของกินหลายอย่างแล้วก็มีแกงเด็กทัศนศึกษานะคะ เด็กๆสูงก็เพชรอีกจ้าดูสิมีอะไรขายบ้างอ๋อตรงนี้มีที่ให้นั่งกินด้วยสวีทสแน็คกินเคฟดีกว่า Thank you น้องเครปเราจะกินเครปตรงหน้าน้ำตกกันดีกว่า Shitty car, but we hit the road. ไอศครีมกระเด็น Wonder where we going, destination unknown. เขาจะมีให้ความรู้เป็นจุดๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น Hydro Electric Power Plant อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวเหมือนเครื่องปั่นน้ำให้กลายเป็นไฟฟ้านะคะ ก็ไปใช้เป็นพลังงาน เป็นไฟ เป็นนู่น เป็นนี่นะคะ มีจุดขายของตามทางด้วย ก็ดูเป็นโลคอลมากๆเลย ก็จะมีพวกแอลมอนด์ฟิกแห้ง มีฟิกสด มีเชอร์รี่ใช่ปะ เชอรี่มา อ๋อ เราได้ของมาแล้วเชอร์รี่ จากคนของป้า กี่ยูโรแล้วคะ 5 ยูโร ลูกดูใหญ่นะ ใช่ลูกใหญ่ โอ้เติมพลังเรียบร้อยไปต่อได้ และนี่ก็คือมุมไฮไลท์ของน้ำตกตรงนี้นะคะ เชิญทุกคนรับชมค่ะ The sun's going down as สวยมาก โอ้โห ทุกคนสุดยอด อะไรมันจะใส่ได้ขนาดนี้ free down for the ride. Might be over tomorrow, but we got to stay forever. เป็นความสวยที่แลกมาด้วยความร้อน อยู่ได้แป๊บนึงแต่ก็ไม่ไหวแล้ว ไอเย็นของน้ำยังสู้ไอร้อนของแดดไม่ได้เลยมันสวยมากจริงๆทุกคนที่เนี่ยมันสวยเพราะน้ำมันสีแบบฟ้าสวยแบบใสกิ๊กต้องมานะ เดินไม่ยากเลยแต่เพชรว่าช็อตคัทก็คือเดินย้อนสอนไง ถ้าเดินย้อนสอนก็คือถึงเลย ไม่ต้องไปเดินวนเพราะไฮไลท์คือตรงนี้ You'll be on my mind. I'll be dreaming about this till the end of time. We are young, we are free down for the ride. Might be over tomorrow, but we got to stay forever. I know that you're trying to fix me, but I don't wanna be like you. If you wanna take it back to the 50s, maybe I'm not the guy for you. Say no, I'm not like you. Everything
ถึงสปลิตแล้วค่ะเพิ่งออกมาจากห้องนะคะเพราะว่าพักเหนื่อยเราคราวนี้ไม่ได้พักในโอทาวน์แต่ว่าก็เดินไม่ไกลทุกคนแล้วก็คือโครเอเชียสโลเวเนียเนี่ยแมวเยอะมากจะให้ดูคือมีบ้านแมวอยู่ตรงนี้แต่ตรงนี้ก็คือเขามาให้อาหารแมวกันแต่น้องดูไม่สบายดูเป็นหวัดแมวอ่ะเขาก็เอาอาหารมาให้นะคะแมวจรแต่น้องดูไม่สบายทุกตัวกันเลยแมวแต่แมวที่นี่ตัวใหญ่เหลือเกินโอ้ยน้องถึงแล้วจ้าร้านดินเนอร์วันนี้นะคะอาร์ติคอกก็คือมีเพื่อนที่ไม่เชิงเพื่อนหรอกเราเจอเขาที่ซากุเป็นผู้ชายซึ่งรอๆหนึ่งคนที่นั่งที่ร้านกาแฟข้างเราเขาก็เลยเหมือนแนะนำนู่นนี่นั่นให้เรานะคะเราก็เลยมากินตามเขาเลย ฮะ He called here and he told her that oh I got full friend and she had a really funny last name Milk. Okay, we have a upstairs. Thank you so much Let's go. นี่นะคะร้านข้างในน่ารักเนอะนี่คือร้านข้างล่างแต่เราจะนั่งข้างบน Hi เช้า หลายๆครั้งนะทุกคนเราก็จะมีคนถามว่าเราได้พิกัดที่เที่ยวนู่นเนี่ยจากไหนบางทีเราก็ถามโคพนักงานที่ร้านอาหารหรืออย่างมารอบนี้ไปไร่วายบ่อยก็ถามเขาเลยนะคะเขาก็แนะนำพิกัดโลโก้ต่างๆให้เราร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบที่พวกเขากินกันนะคะได้อะไรดีๆมาเยอะมากเลยว้าว where here ว้าวมากโอ้ขอบคุณแอนโตนิโอมากนะคะนี่ค่ะวิวแล้วก็นี่วิวทะเลที่สปลิตว้าวโอ้เลอะอีก1 วันที่สปลิตนะคะ วันนี้เป็นวันชิวๆตื่นสายๆทำกับข้าวกิน แล้วก็ตอนนี้ไอติมกำลังละลายเราก็มาเดินเล่นในเมืองนะคะ ช่วงบ่ายคือจริงๆมันร้อนมากอาทิตย์นี้ที่มาเอาอีกแล้วทุกคน ก่อนหน้านี้ที่สโลเวเนียคือหนาวใช่ไหมฝนตกอาทิตย์นี้มีฮีทเวฟก็จะขึ้นไปถึง35 องศาคือไม่มีความพอดีเลยแต่ก็ยังดีกว่าฝนตกเมืองเนี้ยแปลว่าใหญ่กว่าซาดาคึกคืนกว่านักท่องเที่ยวเยอะกว่านะคะแล้วก็ไลฟ์ลีกว่าด้วยแต่ก็ไวท์มันก็จะแตกต่างกันที่เนี่ยบริเวณเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นรีเจียนที่เรียกว่าดัลเมเชียนะคะเราก็ถือว่าดัลเมเชียมันคล้ายคำว่าดัลเมเชียนจังเลยก็เลยเป็นคนดูก็คือน้องหมาดัลเมเชียนเนี่ยเขาก็มีต้นกำเนิดมาจากตรงรีเจียนเนี้ยแบบตรงบริเวณภาคพื้นตรงนี้แหละที่โครเอเชียนะคะเมื่อวานที่ไปตรงน้ำตกอ่ะมันก็มีขายตุ๊กตาดัลเมเชียนก็เลยแบบต้องใช้แน่ๆแล้วมันก็ใช่จริงๆด้วยค่ะเดี๋ยวแพรขอตัวไปกินไอติมก่อนเดี๋ยวจะขึ้นภาพบรรยากาศในเมืองให้ดูนะคะเมืองน่ารักชอบความแบบสีเขียวกับสีต่างๆคือแพนโทหรือสีเนี่ยมันดีมากทุกคนแบบมันน่ารักไปหมดเลยค่ะและข้างหลังเพชรนะคะก็คือเมอรีนค่ะในเรื่อง Game of Thrones นั่นเองนะทุกคนที่นี่คือ Chris Fortress นะคะหรือว่าเป็นป้อมของเมืองคริสซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสปลิตที่เราอยู่เลยขับรถประมาณ20 นาทีถึง30 นาทีนะคะคือฉากที่ถ่ายทำ Game of Thrones นะคะในซีซั่น4ที่เป็นเมืองเมอรีนค่ะที่แม่มังกรหรือเดนาริสนะคะเขาไปช่วงที่เขาไปปลดปล่อยทาสได้กองทัพผู้ไร้มนทินได้เจอกับมิสซันเดรนะคะก็จะเป็นช่วงนี้ปราสาทข้างหลังก็คือเมืองเมอรีนค่ะพอมองไปวิวข้างหน้านะสวยมากเลยว่าเรามองไปเห็นสปริตทั้งเมืองเลยเพราะสปริตเป็นเมืองที่อ่าวเลยแต่เนี้ยเหมือนเราขึ้นมาบนเขาสูงสวยมากแต่วันนี้ฟ้าอาจจะไม่ได้เคลียร์เท่าไหร่นะคะก็เป็นป้อมอยู่ข้างบนเดี๋ยวเราก็ขึ้นไปดูข้างบนกันเข้าป้อมคลิสนี่นะคะมีค่าเข้า10 ยูโร
นี่เป็นประตูเข้าทางแรกค่ะ อยู่ทางด้านตะวันตกของป้อมนะคะ ค่าเข้า10 ยูโรนะคะ แล้วก็จะได้แมปมาด้วยเขาบอกว่าที่นี่ก็คือเป็นเหมือน The Key of Dalmatia นะคะ ก็เป็นเหมือน region นี้นะคะ เป็นเหมือนจุดศูนย์กลางของ Dalmatia แล้วก็เป็นหัวใจของประวัติศาสตร์โครเอเชีย เปิดถึง 2 ทุ่มครึ่งนะคะ นี่เรามาตอนเย็น ทุกคนเห็นจุดสีส้มไหมจุดนี้เขาเขียนว่า Game of Thrones ก็เดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ตรงสีเหลืองตรงริมสุด เราต้องเดินให้ทั่ว ตรงนี้เป็น low ceiling นะคะจะเป็นห้องลงไปดูกันนี่ก็จะเป็นที่เหมือนสอดแนมดูศัตรูจากระยะไกลแต่มองไปก็เห็นคนฝั่งตรงข้ามอยู่ดีก็คือเพดานมันต่ำเหมือนกันเนาะตรงนี้เขาก็เหมือนไปเก็บฟางออกมาตรงนี้ได้ อีกหนึ่งที่ frontal position นะคะ อยู่ตรงตัวดีก็คือด้านหน้าสุดของปราสาทจะมองเห็นด้านหน้าก็คือเมืองสปลิตที่อยู่ข้างหน้านู้นเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนตรงนี้กันจ้านี่เขาก็จะมีแบบจำลองของป้อมอันนี้ไว้ด้วยนะคะก็น่าจะเป็นตามเลเยอร์อันนี้เลยเราก็ยังคงอยู่ที่ส่วนบริเวณนี้อยู่ตรงนี้กำลังจะผ่านประตูนี้เข้าไปปุ๊บยาวเหมือนกันนะเนี่ยยาวกว่าที่คิดอะนึกว่าเล็กๆแบบเดียวเสร็จตรงนู้นมองไปก็จะมีปืนใหญ่อยู่หนึ่งอันมันก็จะเป็นเหมือนป้อมที่ยาวไปตามหน้าผาเลยเป็นปล่องควันหรืออะไรสักอย่างแล้วเขาก็เอาใบไม้มาห่อให้มันกลืนเบลนด์อินไปกับตัวป้อมเลยนะคะสวยดีนะครีเอทมาถึงส่วนที่3แล้วนะคะคือภาพรวมเนี่ยการป้องกันเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็น3ชั้นด้วยกันอันนี้ชั้นด้านหน้าก็ชั้นแรกส่วนที่2แล้วก็นี่คือส่วนที่3นะคะส่วนที่3ไปอยู่ตรงนี้เพราะแต่เกมออฟโทษมันอยู่ตรงนี้นี่นะคงต้องลงไปข้างล่างทางลงไปอันนี้คือเราเข้ามาในส่วนสีน้ำเงินแล้วส่วนสุดท้ายไซต์ทาวเวอร์ตรงนี้เขาสร้างใหม่นะคะทำใหม่ตรงนี้คืออาร์มอรี่น่าจะเป็นในส่วนของอาวุธต่างๆเข้ามาตรงนี้แล้วมันดูใหม่ขึ้นมาเลยอันนี้เขาทำใหม่เลยเรามีอาวุธต่างๆให้ดูการแต่งกายหนักไหมแล้วเขาต้องใส่แบบเนี้ยจริงอยู่บนหัวอย่างกับยกเวทเขาได้ yes โอ้ข้างในเย็นเลยNew Powder Magazine ปืน
ตรงนี้ที่มีอัธจันทร์ตรงนี้ก็คือตรงที่เป็น Game of Thrones นั่นเองในหลายๆตอนของซีซั่น4และซีซั่น5นะคะก็คือถ่ายอยู่ที่นี่เป็นฉากที่เมืองเมอรีนที่คาลิซี่นะคะเดนาริส ทาร์แกเรียนเนี่ยปกครองแล้วก็เหมือนที่มันมีปัญหากับเจ้าเมืองที่นี่นะคะแล้วก็การปลดปล่อยทาสแล้วก็การหนีของคาลิซี่นะคะภายใต้กองทัพผู้ไร้มนทินนะคะแล้วก็ The Green Room ทางเข้าไปที่ถ้ำมังกรนะคะแล้วก็หลายๆฉากก็ถ่ายที่นี่นะคะทุกคน Sebisa valazirios sentas, kilonarion morchon issa. ปะเดินไปดูกันค่ะอันนี้ไม่แน่ใจว่าตั้งไว้เพื่ออันนี้หรือเปล่าแต่ก็ไม่น่าใช่นะทุกคนวันนี้เขาน่าจะมีงานกันนะคะประมาณนี้ค่ะป้ายนี้นะคะเขาจะบอกว่าฉากไหนถ่ายตรงไหนบ้าง ตอนนี้ถ่ายตรงนี้ตอนทาสถ่ายตรงบารักอีกที่นึงนะคะตอนที่หนีคาลิซี่หนีตรงบันไดที่จะเข้าไป third exit ก็คือ third entrance แล้วทางที่จะไปถ้ำมังกร tunnel at the top of the fortress ก็เป็นอุโมงค์ที่อยู่ด้านบนสุดของป้อมนะคะประมาณนี้ค่ะนี่แล้วก็ถ้าอยากถ่ายรูปกับมังกรนะก็คือมีเอฟเฟกต์อันนี้ด้วยลุกแอดกล้องนี้นะคะเขาบอกว่าให้ถ่ายแล้วก็เนี่ยไปเอารูปได้ก็น่าจะเสียเกินนะคะทุกคน ใช้เอฟเฟกต์จาก Photo from your phone เดี๋ยววันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากจริงๆมาเที่ยวรอบนี้ก็คือสบายๆวันมันเหลือเยอะมากเลยค่ะก็เลยวันหนึ่งทำไม่กี่อย่างก็พอเดี๋ยวพรุ่งนี้คิดว่าจะข้ามเฟอร์รี่นะคะไปเกาะที่ชื่อว่าฮาวาซึ่งเราสามารถเอารถข้ามเฟอร์รี่ไปได้ด้วยก็ใช้เวลา2ชั่วโมงถ้ามีรถ1ชั่วโมงถ้าไปแต่ตัวค่ะก็เราจะไปเที่ยวที่เกาะนั้นกันค่ะมีคนเปิดเพลง Game of Thrones นะคะเขาบอกว่าให้มาที่ห้อง Old Powder Magazine ห้องนี้นี่ก็จะมีมังกรอยู่1ตัวอยู่นะคะเป็นห้องที่เขาใช้แลกมังกรกันนะคะนี่นะคะ Marine ห้องเย็นมากซึ่งเกิดข้อผิดพลาดเล็กน้อยเพราะว่าเรามาถามแล้วว่าเราจะเอารถข้ามเฟอร์รี่ไปมันจะต้องจองก่อนล่วงหน้านู่นนี่นั่นไหมแต่เขาก็บอกว่าไม่ต้องแบบว่าให้มาก่อน1ชั่วโมงก่อนที่จะลงแต่พอไปถึงมันเต็มเข้าใจแหละว่า first come first serve ก็เลยไปแบบที่ไม่ได้เอารถไปแทนนะคะก็จะใช้เวลาลดลงเอารถไปใช้เวลา2ชั่วโมงไปแค่ตัวเอาไว้ใช้เวลาแค่1ชั่วโมงแล้วคนอื่นก็คิดว่าเดี๋ยวอาจจะไปเช่ารถหรือไปเช่าสกูตเตอร์ที่เกาะแล้วก็ขับเล่นกันค่ะตอนนี้อยู่บนคาตามารันแล้วนะคะก็มีความรู้สึกว่ากำลังจะเมามีสิทธิ์เมาได้ด้วยความเป็นเพชรก็เดี๋ยวจะขอนั่งนิ่งๆแล้วก็เจอกันที่เกาะค่ะเรือใกล้ออกแล้ว I leave the TV on, I'm done with your sad eyes. I can't take another night with you on like this, so let's go. I'm sure you can take it. You've been crying over him for a lifetime, so if you มาถึงแล้วเราจะผ่านไป1ชั่วโมงนะคะตรงเวลามากผู้ชายไปไหนกันจ๊ะเดี๋ยวเราจะทิ้งพี่มิวไว้ที่เกาะนี้นะเราซื้อตั๋วกลับแค่3 ใบไม่ได้กลับ2ไม่ต้องกลับมา พี่มิวเจอหนุ่มแล้วเขาจะแยกกับพวกเราละปล่อยเขาไป จะอยู่เป็นแบบว่าคนขับเรือใช่เปล่า อันเนี้ยน่าจะสร้างตั้งแต่สมัยโรมัน อันนี้จริงปะเนี่ย ไม่รู้เดาเอา 13 แต่เขาบอกว่าฝั่งโน้นอ่ะมันจะมีเดียวเด็ดพับบิกเทียเตอร์411 ปี โอ้ 411 ปี ไม่มีใครฟังพี่โต้พูดเลยอ่ะ ไม่มีใครฟังยังพูดเลย หิวน้ำไหนความรู้มีอะไรบ้าง ความรู้ที่มีที่นี่ก็คืออ่านมาว่าเกาะนี้เป็นเกาะแห่งการปาร์ตี้ งั้นแสดงว่าเขา พูดว่าฝั่งนี้อย่างเดียว แล้วมันมีหลายเมืองมากเป็นแบบแต่ละเมือง ก็คือพวาเนี่ยมันเป็นเกาะใหญ่ในเกาะนี้ก็จะแบ่งเป็นเมืองย่อยๆอีกเนาะ ใช่ โอ้ยแต่ตรงนี้สวยเนาะ
เนี่ยพี่มิวเลือกสักคนเลือกสักลำแล้วก็ขอเขาขึ้นไปด้วย น้ำใสอีกแล้วประเทศนี้น้ำมันใสทุกที่มันทำไมมันไม่มีคราบน้ำมันเลย ที่จอดเรือมันไม่มีน้ำมันเลย มันเห็นหมดเลยอ่ะ Just call me baby. Call me baby. ข้างบนมีป้อมอีกแล้วนะคะ ป้อมเหมือนเมื่อวานที่ไป ทรงเลเยอร์เดียวกันเลย ตอนนี้มาเช่ารถแล้วนะคะ ก็ตะกุกตะกักนิดหน่อยแล้วก็หาได้นะการันตีเอาไว้ใช่ไหม ใช่ค่ะ This is for guarantee I just need insurance. I don't take anything from credit Okay. card. In case of accident or something, then I. โอเค At the moment, I don't take anything. โอเค จริงๆ มาเที่ยวที่นี่ก็มีรถก็สะดวกนะคะ เพราะว่ามันเป็นเกาะใหญ่ เราจะได้ไปแบบหลายๆ หาดเนาะ ตอนนี้ได้รถเรียบร้อยแล้วนะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะคนขับ สวัสดีครับ ผมชื่อโดมินิกโตเลโต้ครับ I used to drag here back in high school. ขอคติประจำตัวคุณโดมินิกหน่อยค่ะ It doesn't matter what under the hood what matter is who behind the wheel แปลด้วยค่ะ แปลด้วยค่ะ แปลว่าอะไรก็ไม่รู้อยู่ใต้ฝั่งกระโปรง 90 ยูโรนะคะคันนี้ ค่ะ ตอนนี้เสียวมากจนต้องขมวพุงให้ตัวเลย ไม่ได้ครับ เพราะว่าถ่ายวิดีโออยู่ครับ ก็เลยต้องทำแบบครับ พี่มิวเราไปเมืองชื่ออะไรนะบรู เราไปเมืองที่ชื่อว่า Bruges B R U S J E ขับไป 12 นาทีค่ะ ใช่เมืองนี้เขาบอกว่ามันจะมีอะไรนะ ลาเวนเดอร์เหรอ ไม่ใช่ชีสเค้กป่ะนะ ไม่ใช่ใช่ไหมเป็นการเที่ยวแบบว่าก็ค่อยๆหาข้อมูลไปนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าที่เมืองข้างหน้ามีอะไรทานกัน เพราะเราก็ยังไม่รู้ ใช่ครับ เฮ้ย เราอย่าพูดอย่างนี้สิ เพราะว่าเราก็ต้องบอกว่า เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยว ว่า ไป ข้างหน้าเขาทานอะไร โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่เมืองนะคะ I don't wanna be the girl, but I kinda need a word. Well, I'm into you. And all I know is เชิญค่ะ เชิญลงจากรถมาหาเจ้าชายค่ะบรูซเจอ่านชื่อไม่ออกนะคะ แต่น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวให้ Google อ่านค่ะ Brusje. เรื่องนี้มีอะไรก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะ มีร้านลาเวนเดอร์อยู่ข้างหน้าค่ะ เกาะนี้นี่ก็น่าจะมีความดังเกี่ยวกับลาเวนเดอร์นะคะ แล้วก็องุ่น จริงๆอ่ะ นี่คือองุ่น นี่เดินมาปุ๊บก็คือ น้ององุ่นนะ ต้น คะ องุ่นอยู่ ดูมีความ รั้วเลย เป็นธรรมชาติมาถึงร้านนะคะ เขาก็เป็น Family Farm ก็คือเป็นฟาร์มของที่บ้านเขาแล้วก็คงนี่เป็นโปรดักที่มาขายมีพวกน้ำผึ้งมีส้มนะคะ ไหนมีของ เชลเอ้ยร้านตรงไหนนะที่เขาบอกว่า Terrace ค็อกเทลอ่ะ Terrace Paradise อันนี้หรือเปล่า you just gotta make your mind up. Just give me a sign if you want a ride. They don't really wanna know, so we throw away our phones. Go ตรงนี้มีลาเวนเดอร์ข้างทางเลยตามธรรมชาติ เคยเข้าไปสวยๆพึ่งเต็มไปหมด with you, I'm alright. Anywhere you want. And we don't need the drama. We found our own nirvana. So run away with me tonight. คุณโดมินิกคะที่เห็นว่าเขาตั้งหินไว้แบบเนี้ยเพื่ออะไรนะคะ คิดว่าน่าจะชะลอน้ำครับเวลาน้ำฝนตกหนักครับเพื่อไม่ให้มันลงไปข้างล่างเยอะมากในการล็อกเอาไว้มั้งครับ มั้งครับ นี่นะทุกคนจะเห็นว่ามันเหมือนเขาวางหินเป็นทางทั้งหมดเลยทั้งเขาเลย Will you run away? Will you run away with me? 'Cause I will run away. I will run away with you. Will you run away? Will you run away with me? ก็มีลมอยู่อีกเมืองแล้วนะคะ ชื่อว่าสตราดิกราดไม่รู้อ่านถูกไหมคือเมืองนั้นมันก็จะเป็นเกาะใหญ่ของเฟอร์รี่ที่ถ้าเราเอารถข้ามมาเราก็ต้องมาที่นี่นะคะ ก็เป็นเหมือนเมืองท่าน่ารักเมืองหนึ่งคล้ายๆกับเมืองอื่นแหละค่ะทุกคนก็เดี๋ยวคงมาเดินเล่นแล้วก็กินข้าวตรงเมืองนี้ของจริง
มาแล้วค่ะมีรถมารับเราแล้วนะคะ หลังจากที่พวกเราไม่ยอมเดินกันแล้วโดมินิกมารับแล้วโอ้ยมาอยู่อีกเมืองหนึ่งค่ะวูโบสกาไม่รู้อ่านถูกไหมแต่เรามาอยู่ชื่อว่าโซลีนบีชตรงนี้ก็เป็นหาดพับลิกที่ทุกคนมาเล่นแล้วก็มาชิลๆได้เลยหรือด้านหลังไปอีกทางจะเป็นนูดบีชค่ะถ้าจะเข้าไปนูดบีชก็อย่าใส่อะไรนะคะทุกคนเขาเห็นเราก็ต้องเห็นเขาเหมือนกันมีเครื่องเล่นด้วยเครื่องเล่นกลางน้ำแล้วก็เป็นชายหาดความรู้สึกเหมือนพัทยาย้อนยุคตอนเด็กๆเลยอะเก้าอี้แบบนี้ความรู้สึกเหมือนอยู่พัทยาพัทยาย้อนยุคตอนเด็กๆความรู้สึกก็เป็นหาดที่เป็น Family นะคะลูกเล็กเด็กแดงมาเล่นกับคุณพ่อคุณแม่ตอนนี้นะคะบ่าย 3คือช่วงเวลาที่ร้อนที่สุดของวัน33 องศาสุดๆเป็นลมอยู่แล้วจะลงน้ำแล้วเหรอร้อนมากๆจริงๆทุกคนร้อนมากๆไม่ไหวแล้วตอนนี้อยู่อีกเมืองที่ชื่อเจสนานะคะ Jelsa. ร้อนมากจริงๆ My God โอ้ย I've tried written down the words to say it is time. I've been waiting 5 days to explain how you make me feel inside, baby. มาถึงอีกหาดแล้วค่ะชื่อมิลนาบีชเป็นหาดสุดท้ายที่คิดว่าจะมาแวะพักแล้วก็เดี๋ยวจะเล่นน้ำตรงนี้นะคะตรงนี้ดูโอเคเลยชิลมีคนเยอะนะคะเฮ้ยที่นี่คือเป็น Public Beach นะแต่ว่าอาบน้ำเนี่ยเสียเงินน่ะพี่มิวเดี๋ยวต้องเก็บเงินไว้หยอดล้างตัวด้วยนะเสียเงินครั้งละ 0.5 ได้30 วิโอเคเดี๋ยวเพชรจะลงไปเล่นน้ำแล้ววันนี้จะไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะค่ะทุกคนมันร้อนจริงๆอ่อมมากแต่ว่าเกาะมันสวยนะคะก็ถ้าใครมีเวลามาสปิดแล้ววันเหลือก็แนะนำมาเที่ยวเกาะนี้เลยเดี๋ยวเจอกัน Cause when you touch my hand, it all goes away. The things I planned, the things I would say, now I keep rambling on. I sound so cliche. What I am trying to do is say I love you. Ooh, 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 and all the things that you do. Ooh, ooh, sounds like a fool. Cause when you touch my hand, the words goes away. What I am trying to do is say I love you. วันนี้เรามาเที่ยวบอสเนียกันนะคะเจ๋งมากอ่ะมากระโดดน้ำกันนะคะหนุ่มๆอยู่ข้างล่างตรงนั้น แล้วชี้มาข้างหลังด้วยนะชี้มาที่ไอ้มิวด้วยนะยูเทปโฟโต้ยูเทปโฟโต้ พี่มิวมันมีอะไรวะ no not you โอ้โหอะไรกันเนี่ยนี่คือฟิตจะกระโดดน้ำหรือว่าอะไรอ่ะโอ้โหทั้งเมืองมาตามรอยเกมออฟโทนแน่ๆทั้งเมืองแต่เราจะเปลี่ยนใจใช่ไหมใช่เราจะเปลี่ยนใจเพราะเราว่าอยู่บนรถดีกว่าบ้าไปแล้วเราก็เลยบอกไม่